เมื่อคืนเราพักกันที่โรซาพาซาดีนาน่าจะออกเสียงอย่างนี้มั้งแต่ก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรามาถึงกันครบปลอดภัยดีกันทุกคนลงมาเจอเฮียหน่อยเช็ครถดูความเรียบร้อยเราเองก็เพิ่งจะจัดการกับไฟหน้ารถที่ปรากฏว่าเป็นแค่สายดินหลุดทำเอาลุ้นซะเกือบตายเมื่อคืนจนลืมไปเลยว่า SR ของออฟต้องยกขึ้นรถเซอร์วิสมาเพราะยางมันดันแบน เห็นนายช่างเติมลมยางไปแล้วกำลังไล่หารอยรั่วรอยซึมกันอยู่พอดีโดยมีออฟกับลังคอยลุ้นกันอยู่ใกล้ไม่ใช่งั้นมันต้องรั่วจุกนะลองเอาน้ำลายใต้จุกเนี่ยเพราะว่าถ้ามันรั่วอย่างไรนะรถได้ไม่นานๆเป็นอันชัดเจนเห็นรอยรั่วกันจัดๆไม่น่าจะได้ปะแต่ต้องหายางในเปลี่ยนกันใหม่ซะแล้วงานนี้แล้วก็ให้โชคดีที่หาได้ร้านมียางในเปลี่ยนมาใหม่ซะเรียบร้อยแต่ก็ต้องคอยกันอยู่นานพอสมควรจนเลยกำหนดการของเช้าวันนี้กันอีกแล้วทริปนี้นี่มันมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ตลอดจริงๆเอาละเมื่อรถพร้อมคนพร้อมกันตอนเกือบจะ11 โมงก็คงเป็นเวลาที่จะได้เดินทางกันต่อสักทีหลังจากที่เสียเวลาช่วงเช้ากันไปก็ค่อยไปทดเวลาเอากลับมาใหม่กันตอนขี่ที่ก็น่าจะยาวๆกันไป
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่โคตรจะตกใจเพราะไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ก่อนตอนที่พอขี่หลุดพ้นโค้งแล้วถนนมันทิ้งดิ่งลงเนินตรงๆยาวๆลงมาเหมือนเราจะเอื้อมมือไปแตะท้องฟ้าได้จริงๆพร้อมกับเพลงนี้ที่เด้งเข้ามาเสียดายแค่ว่าถ้ามันยาวได้มากกว่านี้ก็คงจะดี ขี่กันมาได้ราวๆสัก1 ชั่วโมงหรือก็น่าจะสักราวๆ50 กิโลเห็นจะได้ก่อนที่เราจะต้องจากกันไปให้ที่นี่กลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำสิ่งหนึ่งเลยที่คงจะไม่ทำไม่ได้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่คงจะทำเหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นตอนขามาหรือว่าตอนขาจะกลับออกไปจากที่นี่คงไม่มีใครจะไม่แวะถ่ายกับป้าย I Love Cameron Highland ที่แสนจะยอดนิยมแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เรายังทำกันอยู่เสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนให้เก็บเอามาแค่ภาพถ่ายกับเหลือทิ้งไว้แค่ความทรงจำกับสติกเกอร์แผ่นน้อยๆให้คอยเตือนเอาไว้ว่าเราได้มาถึงกันแล้วแต่ก็เฉพาะกับที่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นขยะและประจานตัวเองซะเปล่าๆเอาละจบภารกิจกันสักทีเพราะตอนนี้เริ่มจะหิวข้าวกันอีกแล้ว
สุดท้ายกว่าจะได้กินกลางวันก็ต้องขี่กันมาอีกกว่า100 กิโลลากยาวเลยไปจนบ่าย2กว่าจะอิ่มท้องพร้อมจะเดินทางกันต่อก็รอไปบ่าย3พอดีแต่วันนี้คิดว่าไม่น่าจะต้องขี่กันจนมืดค่ำเพราะเหลือระยะทางอีกแค่80กว่ากิโลถึงจะเป็นทางภูเขาแต่เพื่อที่จะเอากันชัวร์ๆบิ๊กบอลก็แอบตัดจุดแวะพักกันออกไปเพราะเหมือนเป็นแค่จุดหมายให้ไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันเท่านั้นเดี๋ยวมัวแต่เพลินๆกันจะดันกลายเป็นมืดไปจนได้เมื่อไม่มีใครคัดค้านก็ว่ากันตามนั้น
พอยิ่งเข้าใกล้เกนติ้งอากาศก็ยิ่งขมุกขมัวและมีฝนโปรยมาตลอดจนกลายเป็นปัญหาให้กล้องของเราขึ้นฟ้าอีกเหมือนเคยเซ็งจริงๆ หยุดรอกลุ่มหลังๆที่ทิ้งห่างกันออกไปหน่อยให้ค่อยๆเข้ามารวมกันจนครบจำนวนกับตอนนี้เวลาเกือบจะ4 โมงครึ่งยังไงก็ถึงก่อนมืดแน่นอนจะตอนไหนก็คงไม่สำคัญเท่ากับไปให้ถึงกันครบๆพร้อมๆกันจะดีกว่า ตั้งแต่ผ่านป้าย Getting Highland ก็เป็นเหมือนดินแดนที่สูงสมชื่อสมราคาเพราะว่าถนนมันเอียงลาดสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดพักเรียกได้ว่าเอียงซึมไปเรื่อยๆไม่ถึงกับจะชันแต่ก็เอียงขึ้นไปกันไม่มีหยุดทำเอาเฮียหน่อยค่อยๆไหลลงไปหลังท้ายต้องค่อยๆไล่รอบตามกันมาทีหลังแต่ก็ไม่ถึงกับจะทิ้งห่างกันอะไรมากมายนัก
เรามาจอดแวะพักเครื่องยนต์กันตรงนี้หลังจากที่ไต่ขึ้นเขาลากกันมายาวๆกว่า10 กิโลจนเครื่องร้อนหึ่งคิดแล้วก็น่าจะสักครึ่งทางกันพอดีหรืออาจจะมีบวกลบอยู่บ้างก็คงจะนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อในครึ่งหลังที่ยังเหลือให้ไต่ลากกันยาวๆอีกช่วงหนึ่งซึ่งถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆก็คงจะไม่ได้มีอาการเหมือนอย่างกับของพวกเราคงจะวิ่งกันยาวๆได้ไม่รู้สึกอะไรจนอาจจะงงหรือว่าสงสัยนี่มันจะจอดกันทำไมนักนะโอ้เปิดเนี่ยกระจอก มาว่ากันต่อในช่วงสุดท้ายหลังสายฝนที่เพิ่งจะซาหยุดไปเหลือทิ้งไว้แค่ถนนเปียกๆลื่นๆให้กับพวกเรา กับเวลาตอน5 โมงครึ่งหน่อยๆที่ค่อยๆเผยให้เห็นเป็นอาคารสีรุ้งพุ่งแทงขึ้นไปบนท้องฟ้าบอกให้รู้ได้ว่าพวกเรามาถึงกันแล้วโรงแรมที่สูงเสียดฟ้ากับบรรดา2 ล้อจากเมืองไทยไฮเวย์ออกไซด์สนิมทางหลวง I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. เฮ้ยเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่กัน2 คืนพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ขี่ไปไหนเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปมันจะกระโดดข้ามวันเอาเป็นเล่าสั้นๆกันไว้ตรงนี้เลยดีกว่าว่าเรามาพักกันที่นี่โรงแรม First World Hotel โรงแรมสีลุ้งที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาที่เขาเคลมว่าเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับจำนวนห้องพักที่มากถึง 7,351 ห้องโดยวิวที่มองเห็นยอดเขาแบบพาโนรามา
และถ้ามาที่นี่แล้วจะพลาดไม่ได้เลยกับการนั่งกระเช้าลอยฟ้า ที่ถือกันว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ฝั่งนั้นขึ้นกับมันวิ่งแน่เลยถ้ามันลงสละไอ้ช้าอย่างนี้ค่อยชั่ว มีเบรกเว้ย สโลหน่อย เน่งยังลุกนี่เน่งยังลุกทำไม ส่วนภายในตัวโรงแรมยังมีการจัดแบ่งเป็นโซนสวนสนุกขนาดใหญ่ที่มากมายไปด้วยเครื่องเล่น แสงสีเสียงตะการตา เรียกได้ว่าจะเด็กเล็กเด็กโตหรือแม้กระทั่งกับผู้ใหญ่ จะต้องถูกใจกับสิ่งนี้ที่ถ้าได้เข้ามากันแล้วก็ลืมวันเวลากันไปเลยทีเดียวกับวันที่ 4ที่ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปไหนแต่กลับกลายเป็นว่าต้องเดินเที่ยวมาทั้งวันกันจนเหนื่อยเราก็เลยจะขอหลบไปนั่งคลายเมื่อยและจะขอปิดคลิปจบมันซะตรงนี้กับโซนที่เป็นแหล่งรวมพลของคนรุ่นอากงอาม่าสกายคาสิโน